เวลาเราพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงภาวะโลกร้อนน้ำแข็งขั้วโลกละลายอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าผมบอกว่าผลกระทบของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันไปไกลกว่าที่เราคิดไปไกลถึงขอบอวกาศเลยและที่นั่นนะครับมันกำลังทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับพื้นโลกโดยสิ้นเชิงคือมันกำลังทำให้อวกาศรอบๆตัวเราเนี่ยเย็นลงครับเอาละครับเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันคำถามสำคัญเลยก็คือไอ้เจ้าก๊าซตัวเดียวกันกับที่ทำให้โลกร้อนเนี่ยมันไปทำอะไรกับชั้นบรรยากาศที่เบาบางตรงขอบเขตสุดท้ายของโลกล่ะครับและนี่แหละครับคือปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังเรียกกันว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอวกาศหรือ Space Climate Change และนี่คือความย้อนแย้งที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับคือในขณะที่ CO2 ทำตัวเหมือนกับผ้าห่มผืนหนาๆที่คอยกักเก็บความร้อนไว้ใกล้ผิวโลกทำให้เราร้อนขึ้นแต่พอขึ้นไปในบรรยากาศชั้นบนที่สูงออกไปหลาย10กิโลเมตรมันกลับทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสารหล่อเย็นชั้นดีเลยปรากฏการณ์นี้แหละครับที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้แล้วทำไมเรื่องแปลกๆแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นได้ล่ะครับเราลองมาดูหลักการทางฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังความเย็นเยือกๆนี้กันสักหน่อยดีกว่าคือหัวใจของมันเนี่ยอยู่ที่ความหนาแน่นครับลองนึกภาพตามนะครับในบรรยากาศชั้นล่างที่มันอัดแน่นไปด้วยโมเลกุลอากาศเนี่ยโมเลกุล CO2 พอได้รับความร้อนมันก็จะไปชนกับโมเลกุลอื่นๆแล้วก็ถ่ายเทพลังงานให้กันไปมาเหมือนลูกบิลเลียดบนโต๊ะมันเลยกักความร้อนไว้ได้แต่ในบรรยากาศชั้นบนที่มันเบาบางมากๆโมเลกุล CO2 มันแทบจะไม่มีใครให้ชนเลยครับพอได้รับพลังงานเข้ามาปุ๊บมันก็ปลดปล่อยพลังงานนั้นออกไปในรูปของรังสีอินฟราเรดแล้วก็ยิงตรงออกไปนอกอวกาศเลยยิ่งมี CO2 มากเท่าไหร่ก็เหมือนเรายิ่งเปิดหน้าต่างระบายความร้อนทิ้งไปมากขึ้นเท่านั้นแหละครับและนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆนะครับแต่เป็นข้อมูลที่เราวัดได้จริงๆข้อมูลจาก NASA เนี่ยยืนยันเลยว่าบรรยากาศชั้นบนกำลังเย็นลงแล้วก็หดตัวในอัตราที่น่าตกใจเลยทีเดียวและที่สำคัญที่สุดเลยคือนักวิทยาศาสตร์สามารถชี้ชัดได้ว่าเกือบ 26% หรือประมาณ1ใน4ของการหดตัวนี้เนี่ยมาจาก CO2 ที่เราปล่อยขึ้นไปโดยตรงเลยไม่ใช่ผลจากวัฏจักรของดวงอาทิตย์ครับทีนี้พอชั้นบรรยากาศมันเย็นลงแล้วก็บางลงแบบนี้มันส่งผลกระทบยังไงกับดาวเทียมนับพันๆดวงที่เราต้องพึ่งพากันอยู่ทุกวันนี้ล่ะคำตอบคือมันกลายเป็นดาบสองคมที่อันตรายมากๆเลยครับคือแวบแรกเนี่ยใครๆก็คิดว่าเฮ้ยดีสิบรรยากาศบางลงดาวเทียมก็เจอแรงต้านน้อยลงประหยัดเชื้อเพลิงในการรักษาวงโคจรได้แต่ช้าก่อนครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ซับซ้อนและร้ายแรงกว่าที่เราคิดว่าเยอะเลยนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจจากงานวิจัยของ MIT ครับคือพอแรงต้านบรรยากาศมันน้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้กลไกทำความสะอาดตัวเองตามธรรมชาติของวงโคจรมันแย่ลงไปด้วยพวกขยะอวกาศหรือดาวเทียมเก่าๆจะไม่ถูกแรงต้านนี้ดึงให้ตกลงมาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศเร็วเหมือนเมื่อก่อนแต่มันจะลอยค้างเติ่งอย่างนั้นนานขึ้นเพิ่มความเสี่ยงที่จะชนกันเองจนเกิดเป็นหายนะลูกโซ่ที่อาจทำให้วงโคจรต่ำของโลกใช้งานไม่ได้อีกเลยแต่นั้นมันเป็นแค่ปัญหาระยะยาวนะครับในระยะสั้นเองก็มีภัยคุกคามที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลยงานวิจัยล่าสุดจาก NCAR เพิ่งจะค้นพบว่าบรรยากาศที่บางลงเนี่ยมันดันตอบสนองต่อพายุสุริยะได้รุนแรงขึ้นกว่าเดิมมากสไลด์เนี่ยอธิบายได้ชัดเจนมากครับประเด็นสำคัญคือคำว่าการตอบสนองเชิงสัมพัทธ์คือถึงแม้ว่าปกติบรรยากาศจะบางลงแต่พอมีพายุสุริยะพัดเข้ามาปะทะเนี่ยมันจะทำให้ความหนาแน่นพุ่งขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรงกว่าเดิมมากจากที่เคยเพิ่มขึ้นแค่2เท่าอาจจะกลายเป็น3เท่าได้เลยทำให้การควบคุมทิศทางดาวเทียมกลายเป็นเรื่องที่ยากและคาดเดาไม่ได้สุดๆครับนี่คือสถานการณ์ที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกของจริงเลยครับในระยะยาวเนี่ยต้องเตรียมเชื้อเพลิงไว้เพื่อบังคับดาวเทียมเก่าให้ตกลงมาแต่ในระยะสั้นดาวเทียมที่ยังทำงานอยู่กลับเสี่ยงต่อการสูญเสียการควบคุมจากแรงต้านที่มันผันผวนแบบสุดขั้วเรียกได้ว่ามันเปลี่ยนกฎการปฏิบัติงานในอวกาศไปทั้งหมดเลยผลกระทบสำคัญอย่างที่2ก็คือการหดตัวของชั้นบรรยากาศเนี่ยมันกำลังส่งผลโดยตรงต่อการสื่อสารด้วยวิทยุคลื่นสั้นหรือที่เราเรียกกันว่า HF ซึ่งเป็นการสื่อสารที่ต้องอาศัยการสะท้อนคลื่นจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เราต้องรู้จักคำว่าความถี่ใช้งานสูงสุดหรือ MUF กันก่อนนะครับลองจินตนาการว่าการส่งวิทยุระยะไกลเนี่ยมันเหมือนเราเล่นโยนหินให้กระรอนบนผิวน้ำชั้นไอโอโนสเฟียร์ก็คือผิวน้ำนั่นแหละครับส่วน MUF ก็คือความเร็วสูงสุดที่เราจะโยนหินได้โดยที่มันยังกระดอนอยู่ไม่จมหายไปซะก่อนและนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นครับพอชั้นบรรยากาศมันเย็นแล้วก็หดตัวลงชั้นไอโอโนสเฟียร์ที่ทำหน้าที่สะท้อนคลื่นวิทยุก็ลดระดับความสูงและความหนาแน่นลงไปด้วยผลก็คือเพดาน MUF มันกำลังลดต่ำลงเรื่อยๆครับ
มันกำลังบีบหน้าต่างความถี่ที่ใช้สื่อสารกันได้เนี่ยให้แคบลงทำให้ย่านความถี่สูงๆที่เมื่อก่อนเคยใช้สื่อสารข้ามทวีปได้สบายๆในอนาคตอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นท่ามกลางผลกระทบในแง่ลบเกือบทั้งหมดเนี่ยมันกลับมีการค้นพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่น่าตื่นเต้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับโดยเฉพาะสำหรับคนกลุ่มหนึ่งเรามาทำความรู้จักกับปรากฏการณ์ที่ชื่อว่าสปอรดิก E กันก่อนนะครับพูดง่ายๆมันคือชั้นพลาสมาบางๆที่มีความหนาแน่นสูงมากเกิดขึ้นจากฝุ่นอุกาบาตที่เผาไหม้ในบรรยากาศแล้วมันก็ทำตัวเหมือนกระจกเงาที่ไม่แน่นอนบนท้องฟ้าซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะคอยรบกวนสัญญาณวิทยุบางชนิดครับและจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือการค้นพบใหม่ล่าสุดจากมหาวิทยาลัยคิวชูที่ญี่ปุ่นครับพวกเขาเพิ่งจะพบความเชื่อมโยงที่แบบไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเลยนั่นก็คือ CO2 กำลังเป็นตัวเร่งให้ปรากฏการณ์ Sporadic E มันรุนแรงขึ้นกลไกมันเป็นอย่างนี้ครับคือพอ CO2 ทำให้อากาศเย็นและบางลงมันก็ไปเปลี่ยนรูปแบบของกระแสลมทำให้กลไกที่คอยบีบอัดไอออนจากอุกกาบาตให้กลายเป็นชั้น Sporadic E เนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็รุนแรงขึ้นกว่าเดิมมากเลยผลกระทบที่เกิดขึ้นมันเลยมี 2 ด้านครับสำหรับระบบสื่อสารที่สำคัญอย่างการบินหรือการเดินเรือเนี่ย Sporadic E ที่รุนแรงขึ้นถือเป็นภัยคุกคามจากการรบกวนสัญญาณเลยแต่สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นนี่คือข่าวดีครั้งใหญ่เลยครับเพราะมันหมายถึงโอกาสในการติดต่อสื่อสารระยะไกลมากๆในย่านความถี่ VHF ซึ่งปกติแล้วคลื่นมันจะทะลุออกไปนอกอวกาศเลยกำลังจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับกลุ่มนักวิทยุสมัครเล่นได้กลายเป็นส่วนสำคัญของงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ไปแล้วข้อมูลการติดต่อสื่อสารของพวกเขานี่แหละครับที่กำลังถูกนำไปใช้เพื่อสร้างแบบจำลองและทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้คือพวกเขาไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการณ์อีกต่อไปแต่เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์พลเมืองที่กำลังช่วยให้เราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้อยู่ครับจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมานะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับกฎกติกาใหม่ของอวกาศที่ถูกเขียนขึ้นโดยกิจกรรมต่างๆของเราบนผืนโลกนี่เองทีนี้เรามาดูกันครับว่าจะต้องปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงตารางนี้สรุปให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจนเลยนะครับว่า CO2 เนี่ยมันสร้างผลกระทบที่ซับซ้อนและเป็นลูกโซ่มากๆมีทั้งผลเสียต่อดาวเทียมและการสื่อสารแบบดั้งเดิมแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไปเปิดโอกาสใหม่ๆที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเหมือนกันดังนั้นการปรับตัวจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งครับผู้ประกอบการดาวเทียมก็ต้องเปลี่ยนวิธีจัดการกับขยะอวกาศวิศวกรก็ต้องออกแบบระบบสื่อสารแห่งอนาคตโดยคำนึงถึงสภาพภูมิอากาศอวกาศที่เปลี่ยนแปลงไปและชุมชนนักวิทยาศาสตร์พลเมืองอย่างนักวิทยุสมัครเล่นก็มีบทบาทสำคัญมากในการเป็นหูเป็นตาให้กับโลกครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันนะครับการที่เราได้เห็นว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงในเมืองของเราเนี่ยมันสามารถไปเปลี่ยนพลวัตของกระแสลมที่ความสูงเป็น100 กิโลเมตรได้หรือสามารถไปเปลี่ยนชะตากรรมของดาวเทียมในวงโคจรได้มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนอย่างจริงจังเลยว่าการกระทำของเราบนโลกใบนี้กำลังเขียนกฎกติกาของพรมแดนสุดท้ายนั่นก็คืออวกาศขึ้นมาใหม่อย่างไร